แล้วเหมือนเขาคุยอะไรอย่างนี้ถ้าเราไปปกติอะอย่างเงี้ย30 บาทเซอร์เวย์ก่อนนั่งข้างรางเราต้องไปดูข้างบนก่อนค่ะไม่มาจ้ามาแต่เบลล่ามึงก็หนังอยู่บ้านมาแต่คุณอิ๋วแป๊บเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวเราไม่ได้สนุกแล้ว
กระโดดเลยไงกระโดดเกาะตามเลยไงนะเพื่อเราเอายำไปลองกินเล่นก่อนเนี่ยอ๋อมันก็เป็นอารมณ์เหมือนตลาดธรรมดาอุ้ยอ้วนนี่ไงเอ้ยหอยอ่ะถ้าเผาแป๊บเดียวเหรอหอยแครงอ่ะหอยแครงข้าวอะไรต้มหรอหอยแครงขายไงคะเอาเท่าไหร่แล้วหอยหวานนะคะเอาอย่างละครึ่งโลได้ไหมคะได้ครับต้มให้เลยได้ไหมคะไม่ค่ะแค่นี้แหละค่ะรอรถซานาดูมารับก็เลยซื้อสักหน่อยทำไม่ได้แก้วตกใจว่าดูครับสุกไหมครับไม่สุกมากค่ะเอาไปเลือดๆหน่อยก็ได้ค่ะได้ไหมได้ค่ะริมเลตรงนั้นฝั่งพัทยาแล้วตรงนี้ก็เป็นฝั่งบ้านเช่าริมเลได้ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องต้นแสมไงเขาเลยชื่อหาดแสม
ต้องขึ้นรถกระป๋อไหมคะ เต้ยเดี๋ยวพี่แจ้งด้านหน้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่เขาเข้าไปส่งด้านในให้ พรุ่งนี้เราจะมากินงานตรงนี้ไม่ได้ไปร้านอาหาร เพราะว่าวันนี้เราจะไปร่องเรียวมาก็จะมาตรงนี้เป็นโป๊ะเทียบเรือหาดแสมค่ะ แล้วก็ลงเล่นได้อุ้ยตรงนี้สวยอะเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นอีกทีนึงเนี่ยลงแล้วเห็นไหมแต่เขาแค่เขาส่งเรา เมื่อกี้คุยกับไอริสว่าผมไม่ไหวเดินไกลแน่เลยให้รอเราขึ้นอ่ะอันนี้ไม่ต้องแล้วเนี่ยเข้ามาที่ห้องนอนของซานาดูรีสอร์ทมีสวยอุ้ยที่นอนต้องนุ่มแน่เลยนุ่มนั่งก่อนอึ๊บอุ้ยอุ้ยนอนได้มันจุกจะหนุกจะหนาเฮฮาปลาบูดเฮ้ยสวยเมื่อกี้เราพาไปวิวตรงนู้นแล้วเราก็จะพามาดูว่ามีตู้เสื้อผ้าตู้เย็นตู้เสื้อผ้าปึ๊บวิมีตู้เซฟของใครนี่อันนี้ก็คือห้องน้ำมีดรายเป่าผมครบมีน้ำร้อนครบ